เหยียบคันเร่งแต่รถไม่พุ่งหรือคลัตช์กำลังจะมีปัญหามาดู4สัญญาณเตือนว่าใกล้ถึงเวลาเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ 1. คลัตช์ลื่นเหยียบคันเร่งแล้วรอบขึ้นแต่รถไม่ไปเกิดจากแผ่นคลัตช์สึกทำให้แรงส่งไม่ถึงล้อ 2. แป้นคลัตช์จมหรือสั่นผิดปกติอาจมีปัญหาที่ระบบไฮดรอลิกหรือจานกดเริ่มเสียสมดุล 3. มีกลิ่นไหม้มักเกิดจากหลังขึ้นทางชันหรือขับในเมืองนานๆเป็นสัญญาณว่าคลัตช์ไหม้หรือกำลังเสื่อม 4. มีเสียงดังคลืดเมื่อเหยียบคลัตช์แสดงว่ามีการสึกหรอของลูกปืนหรือแผ่นคลัตช์สังเกตอาการทุกครั้งที่ขับรถถ้ามีอาการแบบนี้รีบเช็คก่อนพังหนักไม่งั้นอาจต้องลากรถเข้าอู่โดยไม่รู้ตัวนะครับ